ลุงตุ้ม DIY ครับวันนี้จะมาทำโต๊ะกลางโซฟาเล็กๆสักตัวหนึ่งจะทำให้เพื่อนครับโดยใช้ไม้ที่เป็นไม้สนของเราเนี่ยก็มาปรับขนาดนะครับไปใส่ไปลบมุมไปลบเหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาประกอบเดี๋ยวดูในคลิปครับว่าทำยังไงตัดไม้ที่เป็นขามา8ชิ้นตัวนี้กว้าง5 เซนครึ่งครับตัวนี้7 เซนแล้วเดี๋ยวจะมาทำขาประกบอย่างนี้
เราลงน้ำยารักษาเนื้อไม้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปใส่ตัวท็อปนะครับตัวท็อปตัดไว้แล้วอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าเราทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วพอติดท็อปแล้วก็ลงน้ำยารักษาเนื้อไม้อีกครั้งหนึ่งก็จบแล้วครับเรียบร้อยครับเป็นโต๊ะกลางโซฟาสำหรับเก็บไวน์ลุงตุ้มใช้เวลาทำอยู่ประมาณสัก4-5 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับใช้ไม้สนที่เป็นไม้สนเป็นไม้ชิ้นนะครับแล้วก็รางตัวนี้เป็นรางของฮัฟเฟ่นะครับเป็นรางลูกปืนข้างบนท็อปนี้เป็นไม้สนประสานแล้วก็ลงน้ำยารักษาเนื้อไม้เรียบร้อยเดี๋ยวก็ยกไปให้เพื่อนทำงาน DIY เป็นช่างไม้แบบลุงตุ้มเนี่ยไม่ได้ยากอยู่ที่เราลงมือทำเดี๋ยวคำตอบมันรออยู่นะครับเริ่มต้นจากเราทำใช้เองก่อนอย่างลุงตุ้มทำพวกชั้นวางของวางเครื่องมือเนี่ยนี่คือเราทำใช้เองแล้วเสร็จแล้วมาทำให้คนที่เรารักมันสบายใจมันสนุกเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีต้นทุนมันตีราคาเป็นต้นทุนไม่ได้ต้นทุนอยู่ที่จิตใจเราพอเราเริ่มทำแล้วเราก็สนุกกับมันเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ